อย่างเงี้ยออกมาเรียนจบแล้วจ้ะแล้วเราก็จะต้องเอาตาราง9 วิชาสามัญไปแปะขอให้รอบนี้เป็นรอบที่ดีสำหรับเราขอให้เราทำเต็มที่แค่นี้พอละที่มาของกฎหมายมาจากไหนเราไม่รู้ระบบลำดับศักดิ์ของกฎหมายแป๊บนึงนะรัฐธรรมนูญพระราชบัญญัติพระราชกำหนดประมวลกฎหมายพระราชกฤษฎีกาใช่ไหมไม่ใช่รัฐธรรมนูญพระราชบัญญัติประมวลกฎหมายพระราชกำหนดพระราชกฤษฎีกากฎกระทรวงกฎหมายท้องถิ่นวันนี้เป็นเวลา 8:10 นาทีอีก20 นาทีต้องเข้าสอบ3104สอบห้องไหน
마감적으로 예지하셨던 것 같은데. 됐고요. 예.